ในช่วงสงครามอ่าวกองทัพอากาศสหรัฐประสบความสำเร็จอย่างน่าประหลาดใจในการทำลายกองกำลังรถถังของอิรักเมื่อพูดถึงผู้มีบทบาทสำคัญในการทำลายรถถังและยานเกราะของกองทัพอิรักกว่า 2,000 คันหลายคนอาจจะนึกถึงเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่มีชื่อเสียง A-10 Thunderbolt แต่เครื่องบินที่ทิ้งระเบิดและทำลายบังเกอร์และระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ถึง 80% ในการปฏิบัติการพายุทะเลทรายคือเครื่องบินอีกลำนั่นก็คือ F-111 Aardvark ตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 1991 เป็นต้นมา F-111F จำนวน 66 ลำและ F-111E จำนวน 18 ลำได้ปฏิบัติภารกิจมากกว่า 5,000 ครั้งและทำลายรถถังและยานเกราะของอิรักประมาณ 1,500 คันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง F-111F รับผิดชอบการทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์รวมถึง GBU-15 GBU-28 และ 80% ในช่วงสงครามมีอัตราความล้มเหลวของภารกิจเพียงครั้งเดียวต่อทุก 3.2 ครั้งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่โดดเด่นนอกจากนี้ EF-111 Raven ยังสนับสนุนการโจมตีทางอากาศของกองกำลังพันธมิตรด้วยการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อทำให้เรดาร์ป้องกันทางอากาศของอิรักไร้ประสิทธิภาพในสงครามอ่าว F-111 ได้ทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูด้วยการบินแทรกซึมระดับความสูงที่ต่ำเปิดทางให้กองกำลังพันธมิตรบุกเข้าไปพระเอกของเราในคลิปนี้ก็คือ F-111 Aardvark หรือที่เรียกกันว่าหมูดินติดปีกเป็นเครื่องบินปีกปรับหมุนได้ที่ผลิตเป็นจำนวนมากและเป็นเครื่องบินรบรุ่นแรกที่ใช้ปีกพับได้ในการปฏิบัติการจริงกันค่ะสวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ผลกระทบของเรือบรรทุกเครื่องบินหลังจากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ของญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 2 นั้นมหาศาลด้วยความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของเรือบรรทุกเครื่องบินและอากาศยานรวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดของพลังทำลายและความแม่นยำของระเบิดทางอากาศทำให้รถถังซึ่งเป็นราชาแห่งพื้นดินและแม้แต่เรือรบขนาดใหญ่ก็กลายเป็นเหยื่อของเครื่องบินขนาดเล็กดังนั้นการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบโต้การโจมตีของเครื่องบินเหล่านี้ในช่วงกลางของสงครามโลกครั้งที่ 2 อังกฤษสามารถใช้เรดาร์เชนโฮมเพื่อตรวจจับฝูงบินรบของเยอรมนีที่ลอยอยู่เหนือฝรั่งเศสได้อย่างชัดเจนไม่ว่าเยอรมนีจะโจมตีที่ใดเครื่องบินขับไล่ของอังกฤษก็คอยดักรออยู่ทุกเส้นทางทำให้กองกำลังทางอากาศของเยอรมนีตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างยิ่งและเมื่อไม่สามารถครองอำนาจทางอากาศได้การยกพลขึ้นบกที่อังกฤษก็เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงต่อหน้าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเรดาร์ใหม่นี้การโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวก็แทบไม่ต่างจากพลุที่มีตัวจับเวลานับถอยหลังเลยทีเดียวในช่วงกลางทศวรรษ 1950 เมื่อสงครามเย็นระหว่างสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาทวีความรุนแรงทั้งสองฝ่ายต่างเล็งระเบิดนิวเคลียร์ใส่กันและกันแม้จะไม่ถึงขั้นเกิดสงครามแต่เพื่อได้ชัยชนะในการเผชิญหน้านี้ทั้งสองฝ่ายต่างต้องการข้อมูลมากขึ้นอย่างไรก็ตามเทคโนโลยีเรดาร์ที่พัฒนาขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 กลับกลายเป็นอุปสรรคร้ายแรงในการรวบรวมข้อมูลดังกล่าวการลาดตระเวนทางอากาศเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อระบุตำแหน่งการวางกำลังทหารของโซเวียตฐานเรือดำน้ำนิวเคลียร์และโครงสร้างที่ใช้ในการเก็บและยิงขีปนาวุธโดยเฉพาะขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงอย่างเช่นขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่ซ่อนอยู่แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าอาณาเขตของโซเวียตเพราะเครื่องบินลาดตระเวนจะถูกตรวจจับโดยเรดาร์ทันทีด้วยเหตุนี้กองทัพสหรัฐจึงมีแนวคิดว่าแม้จะถูกตรวจจับโดยเรดาร์ของโซเวียตหากไม่ถูกยิงด้วยขีปนาวุธก็ไม่เป็นไรพวกเขาจึงส่งเครื่องบินลาดตระเวนขึ้นไปบินที่ระดับความสูงกว่า 18 กิโลเมตรซึ่งพ้นระยะกระสุนปืนยากสำหรับเครื่องบินสกัดกั้นและขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานในสมัยนั้นที่จะไปถึงและทำการถ่ายภาพพื้นดินอย่างเปิดเผยด้วยกล้องประสิทธิภาพสูงความสูงในการบินนี้เป็นระดับที่สูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ถึง 2 เท่าและเครื่องบินลาดตระเวนนี้คือเครื่องบินลาดตระเวนที่ระดับความสูงมากอย่าง U-2 อย่างไรก็ตามในเดือนพฤษภาคม 1960 เครื่องบิน U-2 ของ CIA ที่ปฏิบัติการเหนือน่านฟ้าของรัสเซียถูกยิงตก
โดยขีปนาวุธพื้นสู่อากาศของโซเวียตที่ติดตั้งไว้เหนือเทือกเขาอูหลังเหตุการณ์นี้สร้างความตกใจอย่างมากกับกองทัพสหรัฐในขณะที่ U-2 ถูกยิงตกมันบินอยู่สูงที่ระดับความสูงถึง21กิโลเมตรซึ่งแสดงให้เห็นว่าการอาศัยความได้เปรียบด้านความสูงเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไปสำหรับการผ่านทะลุเข้าไปในโซเวียตสหรัฐจึงใช้พลังทางการเงินและเทคโนโลยีอันแข็งแกร่งเพื่อค้นคว้าวิธีอื่นในการเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศของโซเวียตและในที่สุดก็พบวิธีใหม่วิธีแรกก็คือการพัฒนาเครื่องบินลาดตระเวนความเร็วเหนือเสียงเช่น SR-71 ที่ความเร็ว 3.3 มัคที่ระดับความสูงมากเพื่อให้แม้แต่ขีปนาวุธก็ไม่สามารถไล่ตามได้วิธีที่2ก็คือการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิด B2 ที่ใช้เทคโนโลยีสเตลท์เพื่อทำให้เรดาร์ไร้ประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามเครื่องบินทั้งสองแบบนี้มีราคาแพงมากจนยากที่จะนำไปใช้ในวงกว้างแม้แต่สหรัฐที่ทุ่มงบประมาณด้านการป้องกันประเทศมหาศาลก็ผลิต SR-71 ได้เพียง32ลำและ B2 ได้เพียง21ลำซึ่งน้อยมากเมื่อเทียบกับ F100 ซีรีส์ที่ผลิตมากกว่า 3,000 ลำในเวลานั้นด้วยเหตุนี้กองทัพอากาศสหรัฐจึงตัดสินใจพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ประหยัดและอเนกประสงค์ซึ่งสามารถทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูไร้ประสิทธิภาพในการทำสงครามขนาดใหญ่ได้และเครื่องบินทิ้งระเบิดราคาถูกที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีสเตลท์แพงๆและไม่สามารถบินด้วยความเร็ว 3.3 มัคจะสามารถเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศอันทรงพลังที่ครอบคลุมทั่วอาณาเขตของโซเวียตได้อย่างไรคำตอบอยู่ที่การบินลุกล้ำที่ระดับความสูงที่ต่ำแม้ว่าเรดาร์ในระบบป้องกันภัยทางอากาศในขณะนั้นจะสามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะหลายร้อยกิโลเมตรได้ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีแต่เนื่องจากความโค้งของโลกและคุณสมบัติการเดินทางเป็นเส้นตรงของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจึงมีจุดบอดที่ไม่สามารถตรวจจับเครื่องบินที่บินต่ำได้และแม้ตรวจจับได้ก็ยากที่จะแยกแยะว่าเป็นเครื่องบินหรือลักษณะภูมิประเทศดังนั้นกองทัพอากาศสหรัฐจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่ที่สามารถลุกล้ำด้วยการบินต่ำเพื่อทำให้เรดาร์ของศัตรูไร้ประสิทธิภาพแทนการใช้เทคโนโลยีสเตลท์ที่มีราคาแพงในช่วงเวลาเดียวกันนั้นกองทัพเรือก็ต้องการเครื่องบินประจำเรือรุ่นใหม่เพื่อทดแทน F4 Phantom แต่เนื่องจากภารกิจที่แตกต่างกันโดยฝ่ายหนึ่งเน้นการโจมตีภาคพื้นดินอีกฝ่ายเน้นการต่อสู้ทางอากาศและการปฏิบัติการบนพื้นดินและเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือจึงคิดว่าการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่แยกกันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างไรก็ตามรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นคือโรเบิร์ต แมคนามาราจากบริษัทฟอร์ดโรเบิร์ต แมคนามาราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ข้อมูลและการบริหารธุรกิจที่ช่วยกู้บริษัทฟอร์ดมอเตอร์ที่กำลังจะล้มเหลวเพราะไม่สามารถตามทันกระแสการเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยนั้นเขาได้นำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ซึ่งไม่ค่อยพบเห็นในสมัยนั้นมาใช้ในบริษัทอย่างแข่งขันและนำวิธีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมาใช้ด้วยความสามารถในการบริหารการเงินเช่นกันแม้ไม่ได้เป็นคนอยู่ในตระกูลฟอร์ดเขาก็ได้เป็นประธานบริษัทคนแรกที่ไม่ใช่สมาชิกตระกูลฟอร์ดประธานาธิบดีเคนเนดีชื่นชมความสามารถด้านการบริหารของเขาและดึงตัวมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแมคนามาราซึ่งไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกองทัพเลยได้บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรัฐบาลและกองทัพเลยแต่เคนเนดีตอบกลับว่าแม้แต่ตัวผมเองก็ไม่รู้วิธีการเป็นประธานาธิบดีดังนั้นเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันดีกว่าแมคนามาราถูกเกลี้ยกล่อมโดยเคนเนดีและลาออกจากตำแหน่งประธานบริษัทฟอร์ดและจากนั้นเพียง5 สัปดาห์เพื่อเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐและจากเข้ารับตำแหน่งแมคนามาราเริ่มวิเคราะห์สถานะการเงินของกองทัพสหรัฐก่อนและไม่เข้าใจว่าทำไมกองทัพอากาศและกองทัพเรือจึงพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ไม่รู้ค่าใช้จ่ายแยกกันอย่างสิ้นเชิงและคิดว่ามันไม่มีประสิทธิภาพดังนั้นเขาจึงวางแผนโครงการพัฒนาเครื่องบินรบยุทธศาสตร์ใหม่ TFX ภายใต้การนำของกองทัพอากาศสหรัฐโดยพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่สามารถให้กองทัพอากาศมีเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ลุกล้ำเข้าไปในดินแดนข้าศึกได้อย่างรวดเร็วและดัดแปลงให้เหมาะสมกับกองทัพเรือเพื่อให้เป็นเครื่องบินรบป้องกันทางอากาศแต่กองทัพอากาศที่เคยใช้เครื่องบินรบ F4 Phantom ร่วมกับกองทัพเรือแต่ไม่ต้องการใช้ชื่อเดียวกันจนต้องเปลี่ยนเป็น
F-110 ให้กับเครื่องบินลำเดียวกันทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือต่างต้องการเครื่องบินรบที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางในบทบาทของตนและแผนการพัฒนาเครื่องบินรบร่วมกันจึงสะดุดตั้งแต่แรกเมื่อดูเพียงแค่รูปแบบของห้องนักบินกองทัพอากาศต้องการที่นั่งแบบเรียงหน้าหลังซึ่งสามารถลดความกว้างและลดแรงต้านของอากาศรวมถึงลดพื้นที่เสี่ยงต่อการถูกโจมตีเหมาะสำหรับการโจมตีภาคพื้นดินแต่กองทัพเรือต้องการห้องนักบินที่กว้างเพื่อติดตั้งเรดาร์ขนาดใหญ่สำหรับการสำรวจทะเลกว้างพร้อมที่นั่งแบบคู่ขนานเพื่อให้นักบินและเจ้าหน้าที่ควบคุมเรดาร์สามารถดูหน้าจอร่วมกันได้อาจมองว่าการวางที่นั่งไม่น่าจะมีความแตกต่างกันมากนักแต่ที่นั่งแบบเรียงหน้าหลังและที่นั่งแบบคู่ขนานมีความแตกต่างทางความกว้างของเครื่องบินอย่างมากเปรียบเสมือนความแตกต่างระหว่างเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่และเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอลในที่สุดแบบของกองทัพอากาศที่มีที่นั่งเรียงหน้าหลังมีลำตัวแคบจึงต้องยาวขึ้นทำให้มีความยาว 27.4 เมตรส่วนแบบของกองทัพเรือที่มีที่นั่งแบบคู่ขนานมีลำตัวใหญ่จึงสั้นกว่าที่ความยาว 17 เมตรแม้จะเป็นโครงการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นเดียวกันตามเป้าหมายเดิมแต่เครื่องบินที่ทั้งสองฝ่ายต้องการมีความแตกต่างกันมากโดยมีส่วนที่คล้ายกันเพียงปีกปรับหมุนได้และเครื่องบินคู่เท่านั้นด้วยเหตุนี้โครงการพัฒนาเครื่องบินรบร่วมกันจึงไม่มีความคืบหน้าเลยจากนั้นรัฐมนตรีกลาโหมแมคนามาราก็หมดความอดทนและประกาศว่าหากกองทัพอากาศยังคงต้องการความยาว 27.4 เมตรและกองทัพเรือยืนการที่จะเอาแค่ 17 เมตรความยาวลำตัวของเครื่องบินร่วมก็จะเป็นครึ่งหนึ่งพอดีของข้อเสนอทั้งสองฝ่ายคือ 22 เมตรกองทัพเรือรู้สึกตกใจกับเรื่องนี้และคิดว่าพวกเขาไม่สามารถได้สิ่งที่ต้องการจากการประนีประนอมที่ไร้เหตุผลเช่นนี้แต่แมคนามาราผู้มีเป้าหมายในการสร้างเครื่องบินรบร่วมกันยังคงยืนการในที่สุดกองทัพเรือก็ต้องลดขนาดลำตัวโดยติดตั้งเรดาร์ขนาด 36 นิ้วแทนเรดาร์ขนาด 48 นิ้วที่ต้องการและกองทัพอากาศก็ต้องยอมทิ้งที่นั่งแบบเรียงหน้าหลังจนกระทั่งได้ F-111A สำหรับกองทัพอากาศและ F-111B สำหรับกองทัพเรืออันหนึ่งความยาวลำตัวจริงๆคือ 22.4 เมตรคุณลักษณะพื้นฐานของเครื่องบินรบทั้งสองรุ่นก็เหมือนกันโดยมีเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ที่ทรงพลังและที่นั่งลูกเรือแบบนั่งเคียงข้างกันอย่างไรก็ตาม F-111B สำหรับกองทัพเรือมีจมูกเครื่องสั้นกว่ารุ่น A ประมาณ 2.4 เมตรเนื่องจากข้อจำกัดของลิฟต์บนเรือบรรทุกเครื่องบินและมีปลายปีกที่ยาวกว่าประมาณ 1.8 เมตรแต่ชิ้นส่วนสำคัญอย่างเรดาร์และอาวุธนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกองทัพเรือติดตั้งเรดาร์แบบ Hot Stopper เพื่อแก้ไขจุดอ่อนของเรดาร์ที่เส้นขอบฟ้าสำหรับการป้องกันเรือพร้อมขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลฟีนิกซ์จำนวน 6 ลูกในขณะที่กองทัพอากาศติดตั้งเรดาร์ติดตามภูมิประเทศแบบใหม่และอาวุธโจมตีภาคพื้นดินจำนวนมากแต่ F-111B กลับมีลำตัวที่ยาวเกินกว่าความต้องการของกองทัพเรือทำให้มีน้ำหนักมากเกินไปสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินขาดความคล่องตัวในฐานะเครื่องบินขับไล่และยากต่อการบำรุงรักษาท้ายที่สุดแล้วจึงมีเพียง F-111A ตามข้อกำหนดของกองทัพอากาศเท่านั้นที่ได้รับการผลิตจริงหลังจากผ่านความยากลำบากมากมาย F-111 ที่ประจำการในกองทัพอากาศได้รับการกำหนดชื่อเป็น F หรือ Fighter หรือเครื่องบินขับไล่แต่ประสิทธิภาพกลับใกล้เคียงกับเครื่องบินทิ้งระเบิดมากกว่ามีความเร็วต่ำปีกสามารถกางออกได้มากที่สุดจนสามารถบินขึ้นลงเรือบรรทุกเครื่องบินได้และที่ความเร็วสูงปีกจะหุบเข้าให้มากที่สุดเพื่อลดแรงต้านทางอากาศอย่างมากทำให้บินได้อย่างมีเสถียรภาพโดยปกติเมื่อมุมของปีกเปลี่ยนแปลงมากระหว่างการบินจุดติดตั้งอาวุธจะเปลี่ยนทิศทางทำให้ไม่สามารถใช้อาวุธได้แต่เครื่องบินนี้มีจุดติดตั้งอาวุธที่สามารถปรับให้ขนาดกับลำตัวตามมุมของปีกแบบปรับเปลี่ยนได้ทำให้สามารถทิ้งระเบิดได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะที่ปีกพับเข้าแต่ละปีกจะมีจุดติดตั้งอาวุธ4จุดรวมเป็น8จุดและแต่ละจุดสามารถติดตั้งอาวุธได้หนักถึง 2.3 ตันเพื่อรองรับอาวุธจำนวนมากนี้โครงสร้างเครื่องบินจึงต้องแข็งแรงมากทำให้ตัวเครื่องมีน้ำหนักถึง20ตันและมีน้ำหนักขึ้นบินสูงสุดรวมอาวุธได้ถึงเกือบ45ตันส่งผลให้อัตราส่วนกำลังขับต่อน้ำหนักต่ำแม้จะเร่งความเร็วได้ดีแต่ความคล่องตัวต่ำเกินกว่าที่จะเรียกว่าเครื่องบินขับไล่
อย่างไรก็ตามเนื่องจากตรงตามความต้องการของกองทัพอากาศสหรัฐในฐานะเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียงสำหรับการบุกเจาะที่ระดับความสูงที่ต่ำจึงถูกใช้ในภารกิจทิ้งระเบิดเป็นหลักโดยเฉพาะในสงครามเวียดนามที่มีผลงานอย่างยอดเยี่ยมภารกิจของ F-111 ในขณะนั้นคือการบรรทุกระเบิดจำนวนมากบินเจาะเข้าไปในระดับความสูงที่ต่ำมากเพื่อหลบเรดาร์ของศัตรูในเวลากลางคืนทิ้งระเบิดที่สนามบินอย่างรวดเร็วและบินออกมาเพื่อให้ B-52 สามารถทิ้งระเบิดได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องบินขับไล่ของศัตรู F-111 ใช้เรดาร์ติดตามภูมิประเทศที่ติดตั้งที่จมูกเครื่องเรดาร์นี้สแกนภูมิประเทศด้านหน้าเพื่อให้ได้ข้อมูลเส้นทางการบินและเป้าหมายโจมตีเพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องบินชนพื้นดินการใช้เรดาร์นี้ค้นหาเป้าหมายที่พื้นดินเหมือนกับตัวตุ่นหรือหมูดินที่จมจมูกลงดินตลอดเวลาเพื่อหากินจึงได้รับฉายาว่าอาร์ตวาร์กหรือหมูดินโดยบินที่ความสูงเพียง60 เมตรหรือต่ำกว่าจากพื้นดินด้วยความเร็วที่ต่ำกว่าเสียงที่มากกว่า800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผู้ที่เกินจริงก็คือบินเหนือยอดไม้เท่านั้นกองทัพอากาศเวียดนามเหนือเรียก F-111 นี้ว่าเสียงหวีดแห่งความตายหรือหวาดกลัวมากสมควรแล้วที่เครื่องบิน F-111 1 ลำสามารถบรรทุกระเบิดได้มากกว่า F-4 Phantom 2-4 เท่านอกจากนี้ในการปฏิบัติการมากกว่า 4,000 ครั้งสูญเสียเครื่องบินเพียง6 ลำแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จในการบินแทรกซึมที่ระดับความสูงที่ต่ำอย่างลับๆอย่างไรก็ตามเครื่องบินส่วนใหญ่ที่สูญเสียในเวียดนามเหนือไม่ได้เกิดจากการโจมตีของศัตรูแต่เป็นเพราะปัญหาโครงสร้างของตัวเครื่องเอง F-111 ได้นำเทคโนโลยีล่าสุดมาใช้มากมายในสมัยนั้นเช่นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟร์สำหรับความเร็วเหนือเสียงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเพื่อให้สมบูรณ์แบบในฐานะเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ระดับความสูงที่ต่ำแต่ตามที่เห็นได้จากการเป็นเครื่องบินปีกปรับเปลี่ยนได้เป็นรุ่นแรกที่ผลิตเชิงพาณิชย์เทคโนโลยีที่นำมาใช้ใน F-111 ยังไม่ได้รับการพิสูจน์อย่างสมบูรณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งความหายนะเริ่มต้นจากข้อบกพร่องของโครงสร้างของคีบหางระดับที่ทำให้เครื่องบินตก3 ลำในช่วงทดสอบเริ่มต้นและต้องใช้เงินเพิ่มอีก$100 ล้านเพื่อแก้ไขเครื่องบินที่กำลังผลิตอยู่ระบบควบคุมการบินก็มีปัญหามากปีกแบบปรับเปลี่ยนได้ยังคงทำงานไม่สมบูรณ์แม้จะผ่านไป3 ปีหลังจากรุ่นแรกถูกนำไปใช้และทดสอบบางครั้งเครื่องยนต์ดับกลางอากาศเมื่อเครื่องบินเจอฝนตกหนักและถึงแม้ว่าเรดาร์ตรวจจับภาพพื้นดินจะทรงพลังพอที่จะทำให้แผนที่ประเทศแบบเรียลไทม์ได้แต่ก็ยังคงสร้างปัญหาอย่างต่อเนื่องจากเป็นเทคโนโลยีใหม่เนื่องจากปีกแบบปรับเปลี่ยนได้มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวจำนวนมากทำให้มีค่าบำรุงรักษาสูงแต่เมื่อเทคโนโลยีใหม่ๆที่ติดตั้งมายังสร้างปัญหาทำให้ F-111 มีราคาสูงมากกว่าที่คาดการไว้และค่าบำรุงรักษาก็เพิ่มขึ้นด้วยอังกฤษยกเลิกการจัดซื้อเมื่อราคาต่อลำสูงถึง3 ล้านปอนด์และทั่วโลกมีเพียงสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียเท่านั้นที่ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นนี้อย่างไรก็ตาม F-111 สามารถทิ้งระเบิดได้อย่างแม่นยำยอดเยี่ยมแม้ในสภาพที่ทัศนวิสัยเป็นศูนย์เนื่องจากความมืดหรือหมอกหนาด้วยความสามารถของเรดาร์ติดตามภูมิประเทศที่โดดเด่นจึงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงรุ่น F ผลงานที่โดดเด่นของ F-111 คือปฏิบัติการ El Dorado Canyon ในปี 1986 หลังจากสายลับลิเบียก่อเหตุวางระเบิดในไนท์คลับทำให้ทหารอเมริกันเสียชีวิต2 นายประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนโกรธมากจึงส่ง F-111 จำนวน18 ลำพร้อมกองบินเติมเชื้อเพลิงและเครื่องบินขับไล่เพื่อโจมตีกาดาฟีผู้อยู่เบื้องหลังการก่อการร้ายในขณะที่ F-111 รูดดัดแปลงเพื่อการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าเลเวตทำให้กำลังเครือข่ายของกองทัพลิเบียเป็นอัมพาตฝูงบิน F-111 ได้บินฝ่าฐานยิงขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานกว่า20 แห่งที่ระดับความสูงที่ต่ำและทิ้งระเบิดลงคฤหาสน์ของกาดาฟีในเมืองหลวงของลิเบียได้สำเร็จนอกจากนี้ในช่วงสงครามอ่าวเนื่องจาก F-15E ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเพื่อทดแทน F-111 ยังพัฒนาไม่เสร็จสมบูรณ์และขาดอุปกรณ์เล็งเป้าเฉพาะทางกองทัพอากาศสหรัฐจึงนำ F-111F ที่ปลดประจำการและเก็บรักษาไว้กลับมาใช้ในสงครามอ่าวเนื่องจาก F-111 ได้รับการออกแบบให้มีความสามารถในการบรรทุกระเบิดจำนวนมหาศาลและลอยตัวอยู่บนท้องฟ้าได้นาน
จึงเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการสนับสนุนทางอากาศในระยะใกล้เมื่อบินอยู่เหนือทะเลทรายและพบรถถังฆ่าศึกก็จะทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และในขณะที่เครื่องบินขับไล่อื่นๆต้องกลับฐานเพราะระเบิดหมด F111 ยังคงลอยอยู่บนท้องฟ้าพร้อมระเบิดจำนวนมาก F111 ที่ส่งไปในสงครามอ่าวมีทั้งสิ้น66ลำและระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่ F111 ทั้ง66ลำนี้ใช้คิดเป็น 80% ของระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ทั้งหมดที่ใช้ในสนามรบ F111 ที่ส่องประกายครั้งสุดท้ายในสงครามอ่าวในที่สุดก็ปลดประจำการออกจากกองทัพอากาศสหรัฐอย่างสมบูรณ์หลังสงครามเนื่องจากเป็นที่ชัดเจนว่าการบินแทรกซึมที่ระดับความสูงที่ต่ำด้วยความเร็วสูงกำลังจะถึงขีดจำกัดเมื่อเห็นระบบป้องกันภัยทางภาคพื้นดินที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่ F111 บางส่วนยังคงใช้งานต่อไปโดยถูกดัดแปลงเป็นเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในขณะเดียวกันกองทัพเรือได้นำเรดาร์พอสดอปเปอร์ที่ทรงพลังที่สุดในยุคนั้นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศฟินิกซ์ที่มีพิสัยถึง190กิโลเมตรและเครื่องยนต์ TF-30 ที่ตั้งใจจะใช้ใน F111B มาใช้สร้างเครื่องบินขับไล่ปีกปรับเปลี่ยนได้ของตนเองซึ่งก็คือ F-14 Phantom ที่มีชื่อเสียงนอกจากนี้ F111 ที่ออสเตรเลียจัดซื้อยังคงปฏิบัติภารกิจทิ้งระเบิดพิสัยไกลแม้หลังจากที่กองทัพอากาศสหรัฐจะปลดประจำการแล้วเนื่องจากความสามารถในการบรรทุกระเบิดและพิสัยบินที่น่าประทับใจจนกระทั่งในปี 2010 เมื่อมีการนำเข้า Super Hornet จึงถอนตัวออกจากการปฏิบัติการในที่สุดน่าสนใจว่ากองทัพออสเตรเลียแสดงการบินอำลาที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับ F111 เนื่องจากช่องปล่อยเชื้อเพลิงของ F111 อยู่ระหว่างหัวฉีดของเครื่องยนต์คู่พวกเขาจึงปล่อยเชื้อเพลิงและจุดไฟเป็นการแสดงโชว์เปลวไฟอย่างแท้จริงพวกเขาทำการโชว์เปลวไฟบนท้องฟ้าในลักษณะนี้ในทุกงานที่มีการใช้ F111 จนบริษัทผู้ผลิตตกใจและขอร้องไม่ทำเช่นนั้นเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุแต่เนื่องจากเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมในฐานะเป็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจพวกเขาก็ยังคงทำต่อไปไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเราอาจมองว่านี่เป็นการแสดงสุดท้ายอันสมศักดิ์ศรีของเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดที่เคยบินต่ำเฉียดพื้นดินอย่างน่าตื่นเต้นและทิ้งระเบิดอย่างตะการตาใส่ศัตรูและท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเครื่องบินรุ่นนี้และเป็นแฟนคลับของเครื่องบินรุ่นไหนเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์สนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ